under the Genocide Convention. Israel must immediately halt its military offensive and any other action in the Rafah governorate.ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ซึ่งเป็นศาลสูงสุดของสหประชาชาติในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ออกคำสั่งมาตรการฉุกเฉินให้อิสราเอลยุติการโจมตีทางทหารในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาตามคำเรียกร้องของรัฐบาลแอฟริกาใต้ว่าอิสราเอลต้องหยุดปฏิบัติการทางทหารทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นแล้วในเมืองราฟาและล้มเลิกแผนการทั้งหมดในอนาคตซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในฉนวนกาซานายนาวาซาลามประธานศาลโลกได้อ่านคำสั่งศาลโดยระบุว่ามาตรการชั่วคราวที่ศาลสั่งไปเมื่อเดือนมีนาคมไม่ได้แก้ไขสถานการณ์ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมในขณะนี้ได้อย่างเต็มที่ผู้พิพากษาไม่มั่นใจว่าความพยายามในการอพยพและมาตรการที่เกี่ยวข้องที่อิสราเอลยืนยันว่าได้ดำเนินการแล้วนั้นเพียงพอที่จะลดความเสี่ยงอันใหญ่หลวงให้กับพลเรือนในราฟาได้ดังนั้นอิสราเอลจะต้องระงับการโจมตีทางทหารในทันทีในเขตราฟารวมถึงการกระทำอื่นใดในราฟาที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาที่อาจจะนำมาซึ่งการทำลายล้างทางกายภาพทั้งหมดหรือบางส่วนทั้งนี้ศาลโลกยังได้สั่งให้อิสราเอลเปิดจุดผ่านแดนราฟาระหว่างฉนวนกาซาและอียิปต์เพื่อให้มีการดำเนินการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและจะต้องให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ถูกปิดล้อมได้ทั้งหมดทั้งยังสั่งให้มีการรายงานความคืบหน้าอีกครั้งภายใน1 เดือนนอกจากนี้ศาลยังได้เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันทุกคนออกจากฉนวนกาซาทันทีและโดยปราศจากเงื่อนไขคำสั่งดังกล่าวได้รับการรับรองโดยองค์คณะผู้พิพากษา13 จาก 15 คนของศาลโลกโดยผู้พิพากษา2 คนที่คัดค้านคือผู้พิพากษาจากยูกันดาและอิสราเอลทีนี้คำสั่งของศาลโลกหรือ ICJ เป็นผลสืบเนื่องมาจากคดีที่แอฟริกาใต้ได้ยื่นฟ้องอิสราเอลว่ากระทำการอันเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาด้านกระทรวงการต่างประเทศแอฟริกาใต้ได้ออกแถลงการว่าคำพิพากษาของ ICJ เป็นก้าวย่างสำคัญเนื่องจากเป็นมติครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่เจาะจงไปยังปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาอย่างไรก็ดีเมื่อคำสั่งออกมาทางรัฐมนตรีอิสราเอลเพิกถอนคำตัดสินของ ICJ ทันทีพร้อมให้คำมั่นว่าจะต่อสู้ต่อไปเพื่อปล่อยตัวประกันและเอาชนะกลุ่มฮามาสโดยในแถลงการที่โต้กลับนั้นได้ระบุว่าอิสราเอลกำลังดำเนินการบนสิทธิ์ของตนในการปกป้องดินแดนและพลเมืองของตนสอดคล้องกับค่านิยมทางศีลธรรมและปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งปฏิบัติการในราฟานั้นจะไม่กระทำในลักษณะที่สร้างความเสียหายต่อประชาชนพลเรือนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาต่อมานายซาชีฮาเนกบีที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลกล่าวว่าอิสราเอลไม่เคยและไม่มีแผนปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซาที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือส่วนหนึ่งและขอยืนยันว่าจุดผ่านแดนราฟาจะยังคงเปิดดำเนินการต่อไปตามปกติขณะที่กลุ่มฮามาสออกแถลงการแสดงความยินดีต่อคำพิพากษาของ ICJ แต่ผิดหวังที่คำพิพากษาครอบคลุมเฉพาะเมืองราฟาไม่ใช่ฉนวนกาซาทั้งหมดส่วนนายริยัดมันซูเอกอัครราชทูตปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาติชื่นชมคำสั่งศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่ให้อิสราเอลยุติปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟาและเรียกร้องอิสราเอลปฏิบัติตามมติของ ICJ ทันทีด้านประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่ต้องพลัดถิ่นจากบ้านตัวเองมานานกว่า7 เดือนและแทบจะไม่มีความหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงก็ได้แสดงความคิดเห็นหลังทราบถึงคำสั่งของ ICJ ว่าการสังหารหมู่มีแต่กำลังจะเพิ่มมากขึ้นพวกเขาไม่ควรจะพูดอะไรออกมาในขณะที่การกระทำนั้นแตกต่างออกไปเราต้องการให้การตัดสินใจเหล่านี้ถูกนำไปใช้จริงชาวปาเลสไตน์ต้องการเห็นการดำเนินการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นอิสราเอลไม่ได้สนใจโลกเลยและทำราวกับว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายเพราะรัฐบาลสหรัฐกำลังปกป้องพวกเขาจากการถูกลงโทษและโลกเองก็ยังไม่พร้อมที่จะหยุดการสังหารหมู่พวกเราด้วยน้ำมือของอิสราเอลสำหรับเมืองราฟานั้นอยู่ทางใต้สุดของฉนวนกาซา
และเป็นเส้นทางหลักในการส่งความช่วยเหลือซึ่งองค์กรระหว่างประเทศระบุว่าปฏิบัติการของอิสราเอลได้ทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะอดอยากโดยในเดือนนี้อิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางตอนใต้ของเมืองราฟาจนส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนต้องหนีออกจากเมืองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทนายความของแอฟริกาใต้จึงได้ขอให้ ICJ ให้กำหนดมาตรการฉุกเฉินต่ออิสราเอลเพื่อป้องกันอันตรายต่อพลเรือนในราฟาทดีแม้ว่าคำตัดสินของ ICJ จะมีผลผูกพันทางกฎหมายแต่ก็ไม่ได้มีการบังคับใช้ใดๆออกมาแต่คำสั่งของ ICJ นี้ก็ถือได้ว่าเป็นการทำให้อิสราเอลแยกตัวจากนานาชาติมากขึ้นจากการทำสงครามในฉนวนกาซามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ